ขอโทษนะจ๊ะจิ้งจอกน้อยกระซิบแต่เสียงไม่ค่อยเบาเท่าไหร่ฉันกำลังตามหาหิ่งห้อยนกคู่ก็เลยบอกว่าลองไปหาแถวบึงนู้นสิกลับมาแล้วค่ะวันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลยเพื่อนใหม่ของจิ้งจอกเมื่อเจ้าจิ้งจอกน้อยนะคะออกตามหาหิ่งห้อยในคืนพระจันทร์เต็มดวงค่ะมันวิ่งไปเร็วมากๆเลยนะคะจนถึงบึงน้ำแล้วมันก็ได้พบกับเพื่อนใหม่ที่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะไปติดตามกันนะคะว่าเพื่อนใหม่ของหมาจิ้งจอกจะเป็นใครค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเรามาดูข้างในกันเลยคืนนี้เป็นคืนที่เหมาะสำหรับการตามหาหิ่งห้อยและจิ้งจอกน้อยก็พร้อมแล้วละจ้าพระจันทร์เต็มดวงดาวหล่าวิบวับเต็มฟ้าเลยน่าเสียดายที่จิ้งจอกน้อยไม่รู้ว่าหิ่งห้อยแอบอยู่ตรงไหนอยู่ในพุ่มไม้หรือเปล่าอยู่ในพงแสนสบายที่ขอนไม้นั่นละมั้งอ้ายเมนน้อยร้องเสียงแหลมเธอทำให้ฉันตื่นเลยนะเนี่ยขอโทษนะจ๊ะจิ้งจอกน้อยกระซิบแต่เสียงไม่ค่อยเบาเท่าไหร่ฉันกำลังตามหาหิ่งห้อยนกคู่ก็เลยบอกว่าลองไปหาแถวบึงนู้นสิเมนก็บอกว่าขอฉันไปด้วยนะฉันก็อยากเจอหิ่งห้อยจิ้งจอกน้อยย่างเท้าไปนะคะส่วนเจ้าเมนน้อยก็พูดว่าน่ากลัวจังค่ะงั้นรีบเดินให้ไวสิจิ้งจอกน้อยบอกอย่างขำๆความหมายจิ้งจอกไม่กลัวอะไรทั้งนั้นหรือเปล่านะเอ้ยจิ้งจอกเจอกับเจ้าหมาจิ้งจอกอีกตัวนึงค่ะป้าหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกตัวนั้นทำให้ฉันตกใจหกคะแนนจิ้งจอกน้อยโมโหเดินกระแทกเท้ากับบ้านจึงคำร้องว่าเธอเป็นหมาจิ้งจอกนิสัยไม่ดีเธอเป็นหมาจิ้งจอกนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีนิสัยไม่ดีมีเสียงคำรามตอบกลับมาฉันนั่นแหละนิสัยไม่ดีจิ้งจอกน้อยโวยวายเธอน่าจะรู้นะว่าตัวเธอนั่นแหละที่นิสัยไม่ดีเสียงโวยวายแผ่นดังเม่นน้อยหลับตาปีค่ะจิ้งจอกน้อยโกรธมากเลยนะแล้วก็ไล่เจ้าหมาจิ้งจอกนิสัยไม่ดีว่าไปให้พ้นไปให้พ้นไปให้พ้นหมาจิ้งจอกอีกตัวตวัดกลับพอกันที่จิ้งจอกน้อยตะคอกแล้วเชิดหน้าจมูกสีฟ้าเดี๋ยวฉันไปบอกพวกน้อยจิ้งจอกน้อยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้นกฮูกฟังนกฮูกก็พยักหน้าฉันสงสัยจังทำไมหมาจิ้งจอกตัวนั้นถึงได้โมโหอย่างนั้นต้องมีบางอย่างที่ทำให้เขาไม่พอใจแล้วก็ชวนกันกลับไปที่บึงค่ะฉันรู้สึกว่าทางเดินมืดกว่าเดิมเม่นน้อยพูดเสียงสั่นเครือตอนนี้ก้อนเมฆลอยมาบังพระจันทร์อยู่นกฮูกบอกเธอช่างรอบรู้ทุกอย่างจริงฉันนั่นแหละที่ไปโมโหใส่เขาก่อนจิ้งจอกน้อยพึมพำกับตัวเองอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ก็ได้ทำให้หมาจิ้งจอกตัวนั้นโมโหก็ไม่เห็นอะไรเลยหมาจิ้งจอกตัวนั้นหายไปแล้วจิ้งจอกน้อยเสียใจฉันอยากเป็นเพื่อนกับเขาแต่ตอนนี้ก็สายไปเสียแล้วเม่นน้อยก็ปลอบใจจิ้งจอกน้อยนะคะเมื่อก้อนเมฆลอยพ้นพระจันทร์ท้องฟ้าก็สว่างขึ้นทำให้พวกเขาได้เห็นบางอย่างที่พิเศษยิ่งกว่านั้นจิ้งจอกตัวนั้นกลับมาแล้วเขาก็ยิ้มให้ฉันด้วยแล้วเขาก็พาเพื่อนมาด้วยนี่ไงหลานนกฮูกน้อยบอกถ้าเราทำสิ่งไหนก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาเมื่อกี้เธอส่งยิ้มให้หมาเจ้าจิ้งจอกตัวนั้นเขาก็เลยยิ้มตอบจิ้งจอกน้อยรู้สึกรู้ดีว่านกฮูกพูดถูกเหมือนเคยเฮ้จิ้งจอกน้อยร้องเรียกอยากเบิกบานเรามาเป็นเพื่อนกันนะช่างเป็นคำคืนที่อันแสนดีที่ทำให้ได้เจอสิ่งต่างๆมากมายเจอเพื่อนใหม่กี่ตัวหน้าสามจ้ะหิ่งห้อยเยอะมากๆเลยจบแล้วล่ะค่ะผู้เขียนเรื่องจีโอจีน่าดอชผู้วาดแคลรีจอห์นสันไฮแซคค่ะในสมุดกิจกรรมนะคะเด็กๆรู้ไหมว่าเงาไหนคือเงาสะท้อนของหมาจิ้งจอกน้อยฝึกเด็กๆสังเกตค่ะคราวนี้นะคะมาทำสิ่งประดิษฐ์กระดาษค่ะก็จะทำทั้งหมาจิ้งจอกนกฮูกแล้วก็ฉากด้านหลังเลยก็จะมีนะคะให้พับแล้วก็ตัดออกมาค่ะมีเม่นมีหมาจิ้งจอกแล้วก็มีคุณนกฮูกแล้วก็ชวนเด็กๆมาเล่นเงาสะท้อนจากน้ำกันค่ะออมสินออมคำนะคะคำว่า row hole และ firefly ค่ะหิ่งห้อยค่ะก็เป็นเรื่องราวน่ารักนะคะของหมาจิ้งจอกแล้วก็มิตรภาพระหว่างเพื่อนด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ